ฝ่ายเจ้าหนี้ก็อิจฉาไล่ขู่ไล่แฝกเขาต้องมาปลอบใจกันนานกว่าจะนอนหมอนได้พอนอนหมอนได้ไม่ไปไหนเลยเนี่ยเปิดพัดลมให้เลยเนี่ยนะดูให้รู้ว่าฉันเป็นเจ้าบ้านนะพอได้หมอนใบไม่ไปไหนเลยเนี่ยกลับมาเกาคอได้เหมือนเดิมนะอยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันอย่าโกรธน้องเอาให้หมอนใบนึงอยู่กับหมอนนะแหมรักเหมือนกันนะรักเหมือนกันนะรักเหมือนกันนะกลัวจะรักตัวนั้นมากกว่า